ถ่ายตามแป้นเสียของหมดจะไปป่าก่อนเพื่อนเลยมาปัก2-3 โลไว้เนี่ยลงบ้านขึ้นมาละถ้าส่งหลับลูกนะลูกไม่ดีได้ทางเลยเดี๋ยวค่อยๆจับข้างในจับตัวยังปักอยู่ยังไม่เหลือตายยังไม่น่าตายนะจะไม่โดนกัดอันนี้ปักตายแล้วบ้างเนี่ยต้องแต้นอยู่เลยเดี๋ยวล่วงน้ำเดี๋ยวจะไปมาวางวันกี่ตนไปแล้วเนี่ยโอ้ใหญ่เว้ยได้มาตูได้เป็นมาตูเลยนี่ไม่มีราคาเยอะปลาพวกนี้ราคามันต่ำมีหวังเมื่อวานไม่ติดอะไรเลยหัวหลังนี่เองว่ะ
เดี๋ยวต้องเยอะหายแล้วโอ้โหตัวเนี่ยโอ้ปลาใหญ่ดีวะทำในใต้ตรงมันสั่งให้เป็นตัวสุดแล้วนะสั่งให้เป็นมั้งมองเก่าขอให้ค่าซ่อมรถรู้ว่าวันนี้ขอให้ค่าซ่อมรถรู้ว่าเรือดูเรือข้างในทำอะไรไว้นะท่านจะตายนะว่าเรือใครนอกมานะเฮ้ยรอเหรอยังมาถึงอยู่ฮะยังมาถึงอยู่ลงไม่ไหวแล้วไปไหนไปนอกเรือลุงโม่งวะเนี่ยทำไมเห็นลุงหูด้วยล่ะสาวขึ้นสาวลงก็ไม่รู้สาวลง ปลาอะไรก็ไม่รู้ หูน่าจะอยู่ข้างในมั้งถ้าสาวลงอ่ะ หายไปไหน มาแทนหูนี่ลงไปผมเอาลงไปออกไปนะอยู่น้อยออกมาแล้วเนี่ยออกแดดเดิมบ้างเนี่ยอยู่นอกไปไม่ดังเลยละมั้งเดิน5 7 3 3 600อ๋ออยู่ต้องอยู่ข้างนอกใช่ไหมไปในเรือได้นะใช่มาในเรือบาน
ไปข้างนอกคอนเทนต์เดี๋ยวเขาเข้ามาตกอยู่นะ เนี่ยมา333เกินเนี่ยอาจารย์มา เนี่ย5833เนี่ยอยู่ต้นเลยเยอะจากกินแม่อาจารย์มา ฮัลโหล พอเยอะจากกินแม่จะจากเยอะบ้างเด้อ ไม่ได้ชักเป็นเดี๋ยววิ่งออกลากข้างนอกนี่ก่อนแล้วก็ไม่กินเลยเข้ามาตก งั้นแม่ใส่ต้องเกี่ยวสั่งไปตามนี้เลย5834ก็มีสังมีผมถูกไว้เมื่อวานที่บ้าน ถ้าเดี๋ยวล่างเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนแล้วก็ไม่กินก็ค่อยตก